สวัสดีครับพบกันอีกครั้งทาง Up Future Channel ครับสำหรับข่าวของเราในวันนี้เราจะมาอัปเดตความคืบหน้าของโครงการ EEC นะครับทั้งโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินโครงการสนามบินอุตภาวนะครับแล้วก็โครงการท่าเรือแหลมฉบังรายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง Up Future Channel ได้เลยครับนายคณิตแสงสุพรรณเลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือสกพอนะครับเปิดเผยถึงการประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกครั้งที่2ประจำปี 2564 ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานซึ่งได้รับทราบการดำเนินโครงการที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ระเบียงเขตเศรษฐกิจภาคตะวันออกทั้ง3โครงการนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่โครงการแรกนะครับโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินระยะทาง220กิโลเมตรในวงเงิน 224,544 ล้านบาทรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นหน่วยงานเจ้าของโครงการและมีบริษัทรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเชื่อม3สนามบินของทางกลุ่ม CP ซึ่งเป็นเอกชนคู่สัญญานะครับความคืบหน้าการส่งมอบพื้นที่มีความคืบหน้า 86% แล้วนะครับและพร้อมส่งมอบทั้งหมดภายในเดือนกันยายน 2564 ซึ่งจะคู่ขนานไปกับการยกระดับ Airport Rail Link โฉมใหม่ที่ผู้โดยสารจะได้รับบริการที่สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยยิ่งขึ้นขณะเดียวกันในประเด็นการแก้ไขปัญหาโครงการทับซ้อนกับโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนช่วงกรุงเทพนครราชสีมาช่วงบางซื่อถึงดอนเมืองนะครับในระยะทาง 15.21 กิโลเมตรซึ่งเป็นช่วงที่ต้องใช้แนวเส้นทางและจำเป็นต้องมีโครงสร้างโยธาเสาและฐานรากร่วมกันนะครับแต่มีระยะเวลาการก่อสร้างและมาตรฐานเทคนิคทั้ง2โครงการไม่สอดคล้องกันนั้นเพื่อแก้ปัญหาการซ้อนทับทั้ง2โครงการนะครับทาง EEC กระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทยจะเจรจากับเอกชนคู่สัญญาจัดทำข้อเสนอการแก้ไขสัญญาร่วมทุนเพื่อให้เอกชนเร่งรัดดำเนินการก่อสร้างช่วงบางซื่อถึงดอนเมืองโดยจะเจรจาให้เอกชนรับพื้นที่และเริ่มงานก่อสร้างโยธาให้ได้มาตรฐานเร็วกว่ากำหนดนะครับเพื่อให้โครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนซึ่งคาดว่าจะสามารถใช้เส้นทางบางซื่อดอนเมืองได้ภายในเดือนกรกฎาคม 2569ทั้งนี้นะครับทั้งเอกชนคู่สัญญาจะรับผิดชอบออกแบบและก่อสร้างงานโยธาทั้งหมดรวมงานทางวิ่งของโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนช่วงบางซื่อดอนเมืองโดยยึดข้อตกลงทั้งมาตรฐานและระยะเวลาของรถไฟไทยจีนเป็นหลักเพื่อแก้ปัญหาความไม่สอดคล้องระยะเวลาและด้านเทคนิคให้สามารถรองรับทั้ง2โครงการได้ทางนี้นะครับจะได้หาแนวทางร่วมกันกับเอกชนคู่สัญญาในส่วนของการปรับหลักเกณฑ์การร่วมลงทุนของรัฐเพื่อชดเชยค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นกับเอกชนคู่สัญญาอย่างเหมาะสมโดยจะยึดหลักไม่ให้เป็นภาระทางด้านการเงินกับภาครัฐและแผนก่อสร้างทั้ง2โครงการมีประสิทธิภาพสูงสุดโครงการที่2นะครับโครงการพัฒนาสนามบินอุตภาวและเมืองการบินภาคตะวันออกวงเงิน 290,000 ล้านบาทโดยมีกองบัญชาการกองทัพเรือเป็นเจ้าของโครงการและมีบริษัทอุตภาวอินเตอร์เนชั่นแนลเอวิเอชั่นนะครับหรือ UTA เป็นเอกชนคู่สัญญาโดยปัจจุบันอยู่ระหว่างการจัดทำแผนแม่บทสนามบินอุตภาวฉบับสมบูรณ์โดยเริ่มว่าจ้างผู้ออกแบบระดับโลกนะครับหรือบริษัท SOM มาดำเนินการโดยทางกองทัพเรือได้ออกแบบทางวิ่งที่2และงานที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยนะครับงานปรับถมดินทางขับระยะที่1มีความคืบหน้า 80.53%งานสาธารณูปโภคทางสกพอได้ส่งมอบพื้นที่ให้กับบริษัทบีกริมผู้ดูแลงานระบบไฟฟ้าและน้ำเย็นบริษัท East Water ผู้มาดูแลระบบการประปาและก็บำบัดน้ำเสียนะครับเพื่อเตรียมงานก่อสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วในส่วนของงานบริการน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานนะครับได้มีการเจรจาสัญญาแล้วเสร็จซึ่งได้ผู้ประกอบการที่ได้รับคัดเลือกก็คือบริษัทร่วมค้า BAFSOR
กิจกรรมพัฒนาพื้นที่อุตสาหกรรมการบินซึ่งตอนนี้ทางสกพออยู่ระหว่างการจัดทำแผนแม่บทซึ่งมีกิจกรรมสำคัญนะครับเช่นศูนย์ซ่อมอากาศยานหรือว่า MRO ศูนย์บริการอุปกรณ์ภาคพื้นดินและศูนย์ฝึกอบรมบุคลากรทักษะขั้นสูงด้านอุตสาหกรรมการบินเป็นต้นมาต่อกันที่โครงการที่3นะครับโครงการท่าเรือแหลมฉบังระยะที่3ในส่วนของท่าเทียบเรือ F นะครับในวงเงิน 84,361 ล้านบาทมีระยะเวลาสัมปทาน35ปีมีการท่าเรือแห่งประเทศไทยเป็นหน่วยงานเจ้าของโครงการและมีกลุ่มกิจการร่วมค้า GPC เป็นเอกชนคู่สัญญาซึ่งปัจจุบันตัวร่างสัญญาอยู่ระหว่างการพิจารณาโดยอัยการสูงสุดโดยที่ประชุมกพอ.พิจารณาผลการคัดเลือกเอกชนผลการเจรจาและร่างสัญญาร่วมลงทุนโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่3ในส่วนของท่าเรือ F ตามที่คณะกรรมการคัดเลือกได้ดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่7เมษายน2564ซึ่งเป็นการอนุมัติผลประโยชน์ตอบแทนทางการเงินที่ภาครัฐได้รับจากโครงการนะครับเป็นค่าสัมปทานคงที่คิดเป็นมูลค่าปัจจุบัน 29,050 ล้านบาทและค่าสัมปทานผันแปรที่100บาทต่อ TEU โดยในการประชุมคณะกรรมการคัดเลือกเมื่อวันที่20เมษายน2564นะครับได้มีมติให้กลุ่มกิจการร่วมค้า GPC เป็นผู้ผ่านการประเมินข้อเสนอซองที่4ซึ่งได้เสนอผลประโยชน์ตอบแทนทางการเงินที่ภาครัฐได้รับตามที่มติครม.ได้อนุมัติไว้และนอกจากนี้นะครับยังได้เจรจาผลตอบแทนเพิ่มเติมอาทิเอกชนตกลงเพิ่มเงื่อนไขการสร้างท่าเรือ F2 ให้เร็วขึ้นหากแนวโน้มตู้สินค้าเพิ่มขึ้นกว่าที่คาดการไว้เอกชนจะสมทบเงินเข้ากองทุนเยียวยาความเสียหายในอัตรา 5,000 บาทต่อไร่ต่อปีนับตั้งแต่วันเริ่มประกอบการท่าเทียบเรือเป็นต้นทั้งนี้นะครับคณะทำงานเจรจาร่างสัญญาที่มีผู้แทนสำนักงานอัยการสูงสุดเป็นประธานได้ดำเนินการเจรจาร่างสัญญาร่วมลงทุนกับเอกชนรวมทั้งสิ้น14ครั้งนะครับทั้งนี้ได้ข้อตกลงในร่างสัญญาร่วมลงทุนกับเอกชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาจากสำนักงานอัยการสูงสุดโดยจะเร่งนำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาและลงนามสัญญาต่อไปครับนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับความคืบหน้าของโครงการ EEC และโครงการต่างๆเพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง Up Future Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ